ตายแล้วเล่นอะไรกันอ่ะโอ้โหอันตรายไม่เจ็บดีนะ อยู่หลายคันเลยไอ้ใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์ด้วยเอาไปเลยเลยฝนตกมาแบบไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ไปเลยโอ้คนมาแบบไม่รู้เรื่องเลยยกน้ำอีกยกน้ำคนมาแบบสายฟ้าแลบเลยจะเอาไปนู่นเลยพรุ่งนี้ค่อยมาเอาโอ้งานเข้าเลยแบบนี้เฮ้ยระวังตกสายด้วยหมอตาลอย่าดันทิ้งเลยน้ำหนักขึ้นไม่ไหวหรอกตาลจอดไว้นั่นแหละพรุ่งนี้ค่อยมาเอาจอดไว้นั่นแหละไปแอบฝั่งนู้นแล้วก็ดำเลยครับไปแอบไปนู้น โอ้ลื่นว้าลื่นยางไหม้หมดแล้วนะเดี๋ยวไปก่อนรอดไหมตามมาเลยยกดำอ่ะโอ้ทำงานหน้าฝนก็อย่างนี้เลยครับขึ้นไม่ไหวเลยแบบฝนมาแบบไม่ตั้งตัวเลยอ่ะไม่มีแบบชื่อแววอ่ะลงมาพรวบเลยทีเดียวเลยผ่านแป๊บเดียวแล้วก็ เจ้าวาเลนไทน์เป็นฮีโร่เด้วันนี้ กู้ทุกคันเลยครับฮีโร่ของเรา
รกด้วยเฮ้ยเอาโอ้ยเหยียบโอ้เอาไปทำไมโค้โอ้พากันอยู่เนี่ยบอกก็หลายคันโพดเว้ยเดินไปเดินมาเลยทีนี้ตรงนั้นเลยไปไป เทเลยนั่นน่ะเออไปเบรกครับปีล้อเลยปีล้อโชว์เลยเกมทุกคันโอ้เบาเอาโอ้โหลื่นไหมโอ้ลื่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมไปทำไมเหรอ โอ้ไม่รู้ว่าดูอ่ะ ไม่รู้ดูอ่ะ เห็นฝนแทนที่จะพากันรีบขึ้นไหมลำบากเจ้าวาเลนไทน์เลยครับต้องเดินดันตูดทุกคันเลยก็มีเจ้ายักษ์แล้วก็รถปาเนตแล้วก็หมอตาลแล้วก็โตเต้มแล้วก็รถนี่ครับคันนี้ครับโอ้โหโอ้ลื่นถอยตกมาให้จะลื่นครับแล้วก็หมดแล้วนี่ฝนหายแล้วหยุดตกแล้วเย็บเอาเย็บเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านสวัสดีครับ